วันเสาร์ที่22มีนาคม2568นะครับเวลาขณะนี้18.40 นนะครับหอยพรใส่เบ็ดครับเบ็ด15หลังนะครับโคกน้องนาขุมานฟาร์มใส่ของใส่ไก่เหยื่อปูนะครับเหยื่อปูเหยื่อปูไปขุดปูได้มาเหยื่อปูนี่เนาะนี่เกี่ยวข้างหลังได้เกี่ยวลองเกี่ยวลองเป็นไงเสียบจมเลยห่างเลยลุ้นในช่ำตัวใหญ่ครับลุ้นจะหมานไหมมืดแล้วครับใส่มืดในวันนี้
เดี๋ยวใส่ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใส่เบ็ดหมดเดินดูกับถ่ายให้ดูอีกรอบใส่ให้ดูหลังสุดท้ายครับใส่ให้ดูหลังสุดท้ายเดี๋ยวเดินดูกับเดี๋ยวมือแก่มือใหม่ไอ้เบ็ดถึงเหลืออยู่10 กว่าหลังดูหลังสุดท้ายเดี๋ยวเดินดูเบ็ดกับเดินดูเบ็ดกับหยบวะใส่เวลามาไหลไปจำมาไหลไปยังไว้โมแน่เลยทำไรก็มันทำไม่ได้ที่นี่สิทำไม่ได้ขึ้นเนาะข้าวเดียวเดี๋ยวมันกินปุ๊บขันเขาไปด้นมันสิดุดยังนิ่งอยู่ครับหยอบจักหลังเลยนะพี่สิงตัวใหญ่ปะครับลุ้นไว้สักนู่น2 ทุ่มมาเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะ2 ทุ่มกินข้าวแล้วมันติดมันตีน้ำตาลเลยเนาะเดินดูเบ็ดกลับไม่มีเลยครับยังไม่กินยังนิ่งกินข้าวแล้วพอแล้วเนาะกินไปกินข้าวน้ำกันเลยเอาไว้ลุ้นรอบ2 ทุ่มครับกินข้าวเสร็จก่อน20.25 นครับยามเบ็ดครับพี่น้องยามเบ็ดเหลือยังเหลือไหมเหลือไหมโอ้เยอะหลอนสวยเปลี่ยนมันกินอยู่เลยนี่เอาเงี้ยมาเปลี่ยนเนี่ยร้อนสวยว่ะแปลกแสดงว่ากินอยู่เนาะทำงาน
ลองดูก็ตอนนี้มันไม่ได้รู้นะ น้ำอีกดึงๆเงียบหมดป่ะโอ้ยังอยู่ล้างมือเลยโอ้ยังไอ้หยวบไปหลังว่าวะเอาวะใต้บ่เปียกไตบ่ยังไตอยู่เนาะเห็นแดนอยู่ร้าเพิ่มมาได้ใช้น้ำเดียวน้ำนี่แหละเหงาเลยช้าเท่งเดียวมาอื่นใหญ่เรียก2 หลัง 3 หลังบ่นิ่งเนาะนิ่งเนี่ยต้องยวบไหมปูให้รับดึงมันปูดึงเฉยปูไตเนี่ยปูนี่มันต้องตัวใหญ่ๆไหมต้องยวบเบ็ดจมหมดเลยลอยเนาะลอยนี่หลังนึงไงมีไหมเนาะอ๋อที่ต้องดึงปูไตเยอะปูไตแปลก
ไม่ติดเลย ไม่หมานเลยครับ รอบแรกไปลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับ